วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติธรรมก็คือความหลุดพ้นแต่เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรเราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องสายทางสู่วิมุตติผู้มาศึกษาถ้ามาด้วยความตั้งใจจริงดังเจตนาที่มาการจดจำทั้งทางหูทางตาที่ได้เห็นได้ยินก็จำได้ง่ายมีที่เก็บในสิ่งที่ได้เห็นได้ยินแล้วคือที่เก็บได้แก่ใจใจถ้ามีความสนใจย่อมเก็บได้ง่ายเก็บได้ไว้ได้อย่างลึกลับแล้วนำออกมาเป็นคติเครื่องสอนตนอยู่เรื่อยไปในบรรดาศาสนธรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านพาดำเนินและเทศนาว่าการให้เราได้ยินได้ฟังเพราะไม่รู้ว่าไหลไปไหนเนื่องจากจิตมีความจดจ่อต่อเนื่องที่จะได้ยินได้ฟังจากอัตธรรมของท่านและเพื่อนฝูงที่ได้สัมผัสสัมพันธ์ในข้อวัดปฏิบัติต่างๆเมื่อใจมีความจดจ่อย่อมจะได้เป็นคติฝังลงลึกภายในจิตใจนำไปใช้ได้ตลอดเวลาแม้จะพรากจากครูจากอาจารย์เพื่อนฝูงไปหลักธรรมวินัยที่ตนได้ศึกษาปฏิบัติกับครูกับอาจารย์ย่อมเป็นเครื่องยึดเครื่องถือได้เครื่องปฏิบัติได้เป็นอย่างดีไปอยู่ในสถานที่ใดก็ปฏิบัติแบบคงเส้นคงวาหนาแน่นอยู่ตลอดไปไม่ใช่จะมาอยู่กับท่านแล้วถึงจะมีความตั้งอกตั้งใจพอจากท่านไปแล้วก็เหลวไหลหาสาระไม่ได้อย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรดังที่รู้เห็นกันอยู่นี้มักจะเป็นดังที่กล่าวมานี้แทบทั้งนั้นไม่เช่นนั้นพระเนรมีเท่าไหร่ที่ไปศึกษาอบรมกับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นของเราซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปฏิบัติถูกต้องแม่นยำที่สุดทั้งด้านวินัยและด้านธรรมะตลอดการนำออกเทศนาว่าการแก่บรรดาลูกศิษย์ที่ไปอบรมไม่มีคลาดเคลื่อนจากหลักความจริงเลยแม้แต่น้อยถ้าผู้ตั้งใจต่อพฤติปฏิบัติหรือศึกษาเพื่อหลักของจิตใจจริงๆแล้วย่อมจะยึดได้เป็นลำดับลำดาการปฏิบัติตนก็ปฏิบัติด้วยความสนใจไม่วอกแวกคลอนแคลนเพราะไม่มีที่สงสัยเนื่องจากทางดำเนินเพื่อเข้าสู่อัตธรรมทั้งหลายที่เรียกว่ามรรคผลนิพพานสำหรับผู้ปฏิบัตินั้นท่านเปิดโล่งไว้แล้วศาสนธรรมก็เปิดโล่งไว้แล้วและครูบาอาจารย์ยังมาบุกเบิกให้เห็นได้อย่างชัดเจนอีกด้วยผู้ปฏิบัติเพียงก้าวเดินตามสายทางที่ท่านอบรมสั่งสอนซึ่งเปิดกว้างไว้แล้วนั้นก็น่าจะไม่มีข้อข้องใจสงสัยควรจะได้ปฏิบัติเต็มเม็ดเต็มหน่วยภายในจิตใจด้วยความอุตสาห์พยายามไม่ลดละท้อถอย ผลจะพึงปรากฏขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ต้นทางคือเริ่มการปฏิบัติ
จนกระทั่งถึงปลายทางวิมุตติหลุดพ้นซึ่งไปจากทางดำเนินที่ท่านสอนไว้และครูบาอาจารย์นำมาบุกเบิกให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนี่ไม่มีที่ใดที่จะข้องใจสงสัยผู้ปฏิบัติทั้งหลายก็ย่อมจะตักตวงเอามรรคเอาผลได้เช่นเดียวกับครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงประชนอยู่และสาวกทั้งหลายท่านพาดำเนินเพราะครูบาอาจารย์ที่กล่าวมานี้เป็นครูบาอาจารย์ระดับพระสาวกทั้งหลายนั่นเองคือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นที่ลงใจหาที่สงสัยไม่ได้ในการแนะนำสั่งสอนของท่านใครจะว่าบ้าบอก็ตามเรานี่ถึงใจขนาดนั้นเมื่อนำมาปฏิบัติแล้วก็เป็นเหตุให้ถึงใจทุกอย่างเริ่มไปตั้งแต่การปฏิบัติตนเพื่อความเป็นสมาธิจิตก็เห็นประจักษ์ภายในจิตใจไม่โอ้ไม่อวดนำออกมาจากครูจากอาจารย์มาประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นสมบัติของตนก็เห็นได้โดยลำดับลำดาจนกระทั่งประจักษ์กับใจในสมาธิไม่ว่าขั้นเริ่มแรกขั้นกลางขั้นละเอียดสุดของสมาธินี่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติจากโอวาทของท่านที่แนะนำสั่งสอนสดๆร้อนๆเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องปัญญาก็เหมือนกันก็เคยได้พูดให้หมู่เพื่อนได้ยินได้ฟังเสมอลำพังเราเองไม่เข้าใจเพราะเป็นทางไม่เคยเดินติดสมาธิอยู่กี่ปีก็เคยได้เล่าให้หมู่เพื่อนฟังคำว่าติดสมาธิเพราะอะไรเพราะรสชาติแห่งสมาธินั้นเป็นรสชาติที่เหนือรสชาติใดๆซึ่งเราเคยผ่านมาจึงทำให้ติดได้จนผลสุดท้ายก็จะเอาสมาธิทั้งเพนั่นแหละมาเป็นนิพพานทั้งเพอีกเช่นเดียวกันทั้งที่เป็นไปไม่ได้เพราะสมาธิเป็นสมาธิปัญญาเป็นปัญญาความหลุดพ้นเพื่อพระนิพพานก็เป็นความหลุดพ้นเพื่อพระนิพพานไม่ใช่อันเดียวกันนี่ก็คือท่านพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนั่นเองเป็นผู้สับผู้เทศไล่ออกจากสมาธิอย่างเด็ดอย่างเดียวอย่างเผ็ดอย่างร้อนถึงเช่นนั้นยังถกยังเถียงท่านได้ด้วยความสำคัญผิดของตนที่เข้าใจว่าถูกนี่หากไม่ใช่ท่านมาลากมาเข็นออกแล้วจะจมอยู่นั้นไปถึงไหนก็ไม่ทราบนี่เป็นยังไงภูมิของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเมื่อเรานำมาประพฤติปฏิบัติจากการได้ยินได้ฟังของท่านเป็นอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่ประจักษ์ภายในจิตใจไม่ได้หลงลืมเลยประหนึ่งว่าประจักษ์อยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นสัจจะคือความจริงฝังใจอย่างลึกซึ้งไม่มีวันลืมหากท่านไม่รู้ไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ท่านจะแนะนำสั่งสอนหรือดุด่าว่ากล่าวอย่างจริงจังอย่างถึงใจขนาดนั้นได้อย่างไรนี่เมื่อปฏิบัติไปรู้เห็นตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนยอมราบกราบราบเพราะอะไรนั่นนี่ละเป็นเหตุให้ลงใจจนกระทั่งถึงไปสุดขีดจุดแดนแห่งความประพฤติและผลเป็นที่ได้รับขนาดที่ว่าเราเป็นที่พึงพอใจได้มาจากใครก็ได้มาจากท่านทั้งนั้นเมื่อเป็นฉะนั้นสงสัยท่านที่ตรงไหนว่าการแนะนำสั่งสอนไม่ถูกต้องตามหลักศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านดำเนินและสั่งสอนโลกมาจนกระทั่งปัจจุบันถ่ายทอดมาถึงครูบาอาจารย์เหล่านี้ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนกันแม้แต่น้อยเลยนี่แหละเป็นที่ลงใจสำหรับผู้ปฏิบัติที่อาศัยท่านอยู่เป็นอย่างนี้หากเราทั้งหลายตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนอย่างจริงจังอย่างถึงใจด้วยความเมตตาแล้วเหตุใดพระเนรเราที่ไปศึกษาอบรมกับท่านเป็นจำนวนพันหมื่นเราไม่ต้องว่าพันเป็นหมื่นจึงไม่ค่อยปรากฏผลขึ้นกับการปฏิบัติของตนไปทำอะไรอยู่หูก็มีตาก็มีสำหรับเป็นทางไหลซึมเข้าแห่งธรรมทั้งหลายสู่จิตใจ
แล้วมันไหลไปไหนมันซึมซาบไปไหนมันถึงไม่ตกค้างภายในจิตใจพอที่จะนำออกมาเป็นข้อปฏิบัติให้เพื่อเป็นสาระคุณคือสมบัติของตนได้มากน้อยสมกับท่านแนะนำสั่งสอนด้วยความเมตตานี่ฟังดูสิมีจำนวนมากเท่าไหร่พระที่ไปอบรมศึกษากับท่านส่วนมากก็ไปอย่างที่ว่านั่นเองไปที่ไหนก็ให้กิเลสห้อมล้อมบีบบังคับไปฟังก็ฟังด้วยกิเลสคิดอะไรคิดด้วยกิเลสการอยู่กับท่านสัมผัสสัมพันธ์ของท่านตีไปทางกิเลสกิเลสดึงลากไปหามันเสียหมดไม่ได้เข้าสู่อัตสู่ธรรมร่องรอยที่ท่านแนะนำสั่งสอนนั่นเลยเพราะฉะนั้นจึงเหลวๆไหลๆโลเลโลกเลกหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ไม่สมกับที่ไปศึกษาอบรมกับท่านเป็นจำนวนมากมายเลยนี่พิจารณาเอาทั้งที่ทางเดินก็เตียนโล่งผู้แนะนำให้เดินตามทางที่เตียนโล่งนั้นท่านก็แนะนำโดยไม่มีทางผิดพลาดจะแยกแยะออกไหนก็เตือนคิดดูสิตั้งแต่ติดในสมาธิท่านยังผลักไสออกไปนั่นแหละติดออกไปจะเลยเถิดเช่นปัญญาพิจารณามากจนถึงขั้นที่ว่าจะไม่ยอมหลับนอนทั้งวันทั้งคืนมีแต่การต่อสู้กิเลสประเภทต่างๆด้วยปัญญาอันเป็นเรื่องเลยเถิดโดยเจ้าตัวไม่รู้ท่านก็บอกท่านก็หักห้ามท่านก็เบรกให้นั่นใครจะเกินท่านในสมัยปัจจุบันนี้นี่แหละท่านบอกท่านแนะทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานหยุดตรงไหนท่านก็บอกปีกตรงไหนท่านก็บอกความไม่รู้จักประมาณนั่นก็คือความผิดในการดำเนินความติดอยู่ในสมาธิหยุดอยู่ในสมาธิไม่ยอมก้าวเดินทางปัญญานั่นก็คือการหยุดการผิดความผิดอีกประเภทหนึ่งคือไม่ก้าวเดินนี่ท่านสอนไว้ทุกแง่ทุกมุมหากเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยความสนใจจริงๆสมกับไปศึกษาอบรมกับท่านแล้วตรงไหนที่จะเป็นที่ตำหนิติเตียนท่านว่าเราดำเนินไม่ถูกเพราะโอวาทท่านไม่ถูกต้องแม่นยำมีที่ตรงไหนนอกจากกิเลสมันคอยแบ่งสรรปันส่วนหรือบีบบังคับกินอยู่กับความเพียรของเราไปโดยลำดับลำดาไม่มีละเว้นเลยเท่านั้นเราจึงไม่เห็นดัดเห็นธรรมกิเลสมันแทรกอย่างไรแทรกหัวใจคนก็มันฝังอยู่ในหัวใจแล้วไม่จำเป็นจะต้องแทรกมีแต่กลืนเอาเท่านั้นความโลภฝังใจมานานเท่าไหร่ความโกรธความหลงฝังใจมานานเท่าไหร่รากแก้วคืออวิชชาฝังใจมานานเท่าไหร่นี่แหละบ้านเรือนสถานที่อยู่หรือสถานที่ขับกล่อมบำรุงบำเรอสถานที่ขับถ่ายของมันได้จากใจของเราท่านนี่แหละไม่ต้องพูดไปถึงใจสัตว์ทั้งหลายพูดเฉพาะใจของเราผู้ปฏิบัติซึ่งได้ไปอาศัยครูบาอาจารย์แล้วมาดำเนินด้วยการแบ่งสรรปันส่วนให้กิเลสหรือกิเลสมาแบ่งสรรปันส่วนเอาเสียหมดหรือบีบบังคับเอาไปเสียหมดไม่มีสิ่งใดปรากฏว่าเป็นมรรคเป็นผลเป็นสมาธิเป็นปัญญาวิมุตติหลุดพ้นในหัวใจของเราเลยก็เพราะเหตุดังที่กล่าวมานี่แหละฟังก็ฟังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อฟังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรจะเข้าฝังใจนอกจากกิเลสความไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือความไม่ตั้งใจนั่นก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่งความไม่พินิจพิจารณาความเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของกิเลสความสุขเอาเผากินล้วนแล้วแต่กิเลสมีตั้งแต่เรื่องกิเลสมันแบ่งสรรปันส่วนทั้งหมดธรรมะมีอยู่ที่ตรงไหนการต่อสู้กับสิ่งที่ขัดขืนเราคือกิเลสเราต่อสู้เป็นอย่างไรบ้างต่อสู้วิธีใดบ้างหนักเบาเพียงไรขนาดไหนพอให้เกิดความปลื้มปีติยินดีในตัวเองว่าได้ต่อสู้กับกิเลสจนถึงกับได้ชัยชนะเป็นลำดับลำดากันมีบ้างที่ตรงไหนนี่มันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอมีแต่เรื่องของกิเลสทำงานอยู่โดยเจ้าตัวก็ภาคภูมิใจว่าได้ทำความภาคเพียรไม่ทราบว่าความภาคเพียรนั้นภาคเพียรอย่างไรนี่สิมันถึงไม่ได้เป็นท่าเป็นทางทั้งที่เคยได้ไปศึกษาอบรมจากครูบาอาจารย์องค์เอกมาถึงขนาดนั้นยังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนี่ก็สืบทอดกันมาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันมาถึง
เราเวลานี้เพราะเคยได้ยินได้ฟังเคยได้อยู่กับท่านเห็นเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้วไม่ใช่ไม่เห็นจึงได้นำเหตุการณ์เหล่านี้มาคลี่คลายให้เพื่อนฝูงทั้งหลายได้ยินได้ฟังอย่าเพื่อโดยให้ความเป็นคติเครื่องเตือนใจว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นในหัวใจของเราผู้ต้องการมรรคผลนิพพานต้องเด็ดต้องเดียวต้องอาจต้องหาญต้องเป็นผู้สนใจใคร่ต่ออัตตธรรมจริงๆเพราะสิ่งทั้งหลายที่เราเคยเกี่ยวข้องพัวพันหรือฝังหรือจมอยู่กับมันนั้นไม่ใช่สิ่งประเสริฐเลิศเลออะไรเราทำไมจึงต้องติดต้องพันไม่มีวันอิ่มพอแม้ขณะมาฟังเทศน์ฟังธรรมหรือขณะที่มาอยู่กับครูกับอาจารย์ก็ไม่พ้นที่มันจะตามมาคิดดอกเบี้ยมาคิดผลประโยชน์ของตนจนได้ในเอียบทต่างๆของผู้มาศึกษานี่เป็นที่น่าสลดสังเวชใจมากทีเดียวการเห็นโทษของกิเลสต้องปฏิบัติธรรมเข้าไปให้เห็นกันสิเพียงคาดเฉยๆคาดโทษของกิเลสคาดโทษ ของกิเลสตัวใดก็ตามชนิดใดก็ตามเพียงความคาดมันไม่ประจักษ์มันไม่ได้เห็นโทษอย่างถนัดชัดเจนภายในจิตใจต้องเอาธรรมเข้าแทรกเข้าแสงเอาธรรมเข้าส่องสิจิตฟุ้งซ่านรำคาญเอาอะไรเข้าส่องเอาอะไรเข้าหักห้ามต้านทานกันพอจะเกิดผลขึ้นมาเพื่อเป็นความสงบนั่นต้องเอาความเพียรเฉพาะอย่างยิ่งสติเป็นของสำคัญกำกับการภาวนาของตนจะภาวนาอิริยาบถใดก็ตามทำบทใดก็ตามสติเป็นต้องติดแนบอยู่กับภาวนาบทนั้นๆอย่างเอาจริงเอาจังดูเหตุดูผลดูต้นดูปลายดูที่เกิดที่แสดงตัวของกิเลสมันแสดงออกตรงไหนความคิดความปรุงมันออกไปตรงจากที่อะไรมันออกไปสู่อารมณ์อะไรมันถึงได้ให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญและเกิดความทุกข์ทรมานใจตลอดมาจนกระทั่งบัดนี้แล้วจะเอาอะไรเป็นเครื่องหักห้ามดูให้มันดีดูให้ดีการภาวนาสติเป็นของสำคัญจ่อลงไปดูลงไปหากจะใช้ปัญญาก็ให้ใช้ในวงสติครอบอยู่นั่นแหละอย่าไปใช้แบบโลเลโลกเลขแล้วกลายเป็นสัญญาอารมณ์เลยกลายเป็นโลกไปอีกเป็นกิเลสไปอีกโดยไม่รู้สึกตัวนี่มันเป็นไปได้อย่างนั้นนี่วิธีการที่เราจะทราบเรื่องโทษของกิเลสต้องทราบตั้งแต่เริ่มต้นคือความฟุ้งซ่านเป็นก็เป็นกิเลสที่ว่าจะเป็นอะไรไม่เป็นกิเลสและการหักห้ามจิตใจที่กิเลสผลักดันออกมาให้คิดฟุ้งซ่านนั้นด้วยสติโดยบทภาวนาเอาจริงเอาจังแล้วเราจะปรากฏเป็นความสงบขึ้นมานั่นแหละเมื่อเห็นความสงบแล้วก็เป็นธรรมประเภทหนึ่งที่จะส่องเห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านของกิเลสที่พาให้เป็นไปนั่นนี่มันเห็นกันได้อย่างนี้มันถึงจะเห็นโทษถ้าไม่มีเครื่องวัดเครื่องตวงกันแล้วคาดเฉยๆยังไรก็เห็นเพียงสัญญาอารมณ์แล้วก็จมลงไปหากิเลสอีกให้มันเหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดไปนั่นเองไม่มีวันใดที่จะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายได้ถ้าไม่เห็นภายในจิตใจดังที่กล่าวมาแล้วนี้จะไม่มีเครื่องวัดเครื่องตวงกันเลยและจะไม่มีเครื่องทดสอบกันในวาระต่อไปแห่งธรรมทั้งหลายได้อีกต้องได้ใช้ความพิจารณาในขั้นเริ่มแรกเอาความสงบเย็นใจด้วยการเอาจริงจังในการภาวนาวัดตวงกับความฟุ้งซ่านว่าผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรความฟุ้งซ่านยังผลให้เกิดขึ้นคือความเป็นทุกข์ภายในจิตใจความสงบยังผลให้เกิดขึ้นเป็นความสุขภายในจิตใจนี่เพียงเท่านี้ก็วัดกันได้ทราบพอเป็นต้นทางแล้วจากนั้นก็ทำความสงบให้มากขึ้นเพราะได้เห็นคุณค่าแห่งความสงบและได้เห็นโทษของความฟุ้งซ่านรำคาญถึงกับเป็นทุกข์ขึ้นมาให้เห็นประจักษ์เป็นเครื่องเทียบเคียงกันอย่างสดๆร้อนๆภายในใจดวงเดียวนี้นั่นเมื่อเป็นฉะนั้นก็ย่อมมีแก่ใจคนเรานี่แหละเห็นโทษเห็นอย่างนี้มีเครื่องเทียบเคียงกันถึงจะได้เห็นแล้วถึงจะได้ขยับความภาคเพียรและทำทุกประเภทในบรรดาที่จะแก้กิเลสหรือถอดถอนกิเลสหรือปราบปรามกิเลสให้มีขึ้นภายในจิตใจของตนต้องให้เห็นโทษอย่างนี้ก่อนแล้วก็เป็นมาเองจากนั้นก็ความสงบเมื่อเห็นคุณค่าแล้วก็จะส่งเสริมความสงบให้มากขึ้นความฟุ้งซ่านได้เห็นโทษแล้วก็พยายามระงับดับมันลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีแต่ความสงบ
ท่วมท้นอยู่ภายในจิตใจความฟุ้งซ่านไม่มีเลยก็นั่นเมื่อถึงเพียงขั้นสมาธิเท่านี้ก็เราได้เห็นแล้วว่าความฟุ้งซ่านไม่มีเพราะอำนาจของสมาธิเข้าครอบเข้าบีบบังคับทับหัวมันไว้พูดง่ายๆว่าอย่างนั้นนี่แหละเครื่องเทียบเทียงแห่งความเห็นโทษแห่งความเห็นคุณระหว่างกิเลสกับธรรมเห็นได้อย่างนี้จากผู้ปฏิบัติการปฏิบัติเองเป็นธรรมสำคัญมากที่จะได้เห็นประจักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างภายในตัวเองแล้วลำดับต่อไปก็ส่งเสริมความสงบให้มากขึ้นมันค่อยเป็นค่อยไปเองภายในจิตใจนั่นแหละคนเราเมื่อได้เห็นชัดเจนประจักษ์ตนแล้วย่อมมีแก่ใจที่จะภาคเพียรย่อมมีแก่ใจที่จะต่อสู้ฟัดเบี่ยงมันไประหว่างกิเลสกับธรรมมีสมถะธรรมเป็นต้นมันจะหนักขนาดไหนความอุตสาห์พยายามมีอยู่แล้วไม่คำนึงถึงเรื่องความลำบากลำบนมีแต่จะเอาให้เกิดความสงบมากกว่านี้จะทำความฟุ้งซ่านรำคาญให้สงบตัวลงไปยุบยอดลงไปจนกระทั่งมีแต่ความสงบราบภายในจิตใจโดยถ่ายเดียวเท่านั้นนั่นนี่เป็นทางเดินของผู้เห็นไถ่และก้าวเดินไปข้างหน้าไม่ถอยหลังเพราะสิ่งที่เห็นโทษก็ยิ่งประจักษ์ขึ้นโดยลำดับธรรมชาติที่เป็นคุณภายในจิตใจก็ประจักษ์และมีน้ำหนักมากขึ้นควรแก่การที่จะปราบปรามสิ่งที่เป็นภัยแก่ตนได้เป็นลำดับลำดาไปนี่อันดับต่อไปเมื่อจิตมีความสงบตามที่เราได้เห็นโทษเห็นคุณดังที่กล่าวมาแล้วนี้ทางปัญญาท่านก็สอนไว้ปัญญาเป็นเครื่องคลี่คลายดูกิเลสที่สมาธิครอบหัวมันไว้หรือไล่ต้อนเข้ามาสู่ที่จนกรอกจนมุมเช่นไล่เข้าในคอกเหมือนไล่วัวไล่ควายเอาเลือกตัวไหนจะนำออกมาฆ่าคลี่คลายออกมาด้วยปัญญา เมื่อมันเข้าที่จนกรอกแล้วย่อมพิจารณาได้ง่ายนี่ท่านว่าเรียกว่าปัญญา คำว่าปัญญานี้ได้เคยอธิบายให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายมากต่อมากหลายขั้นหลายภูมิจนสุดความสามารถของการแสดงจึงไม่อยากจะแสดงอะไรมากมายนักเป็นแต่เพียงว่าเปิดเงื่อนให้ของการดำเนินเพื่อความเห็นโทษเห็นคุณทั้งกิเลสและธรรมไปโดยลำดับในทางปัญญานี่แหละเมื่อปัญญาอย่างเข้าไปแล้วเป็นยังไงจะเห็นโทษของละเอียดของกิเลสที่ละเอียดมากกว่านี้โดยลำดับลำดากิเลสมันแทรกมันสิงมันซึมซาบอยู่ในจุดไหนทั้งร่างกายของเราทั้งสิ่งภายนอกที่เกี่ยวกับเรามันเที่ยวสิงเที่ยวแทรกเที่ยวยึดเที่ยวเกาะไว้หมดถ้าไม่ใช่ปัญญาแล้วจะไม่ทราบเลยว่าอะไรเป็นกิเลสในร่างกายของเรานี้จุดไหนอวัยวะส่วนใดที่กิเลสไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของเรามีไหมไม่มีเลยทั้งตัวเลยกิเลสยึดเป็นกรรมสิทธิ์ทั้งหมดนี่หนาแน่นไหมกิเลสพิจารณาสิถ้าเราไม่ได้ใช้ปัญญาแล้วจะไม่เห็นความซึมซาบของกิเลสที่มีอยู่เต็มสารพางร่างกายจนกระทั่งเข้าถึงจิตใจก็ว่าเป็นใจของเราเป็นใจเราเป็นของเรานี่เต็มไปหมดทั้งร่างกายทั้งปุถุชนทั้งขันธ์5และจิตไม่มีช่องว่างตรงไหนพอจะเป็นเกาะเป็นดอนว่ากิเลสมองไม่เห็นกิเลสไม่ยึดไม่ถือล้วนแล้วเป็นก็เป็นเรื่องของกิเลสยึดถือกรรมอำนาจไว้ทั้งนั้นนี่เราจะถอดถอนด้วยวิธีใดถ้าไม่ใช่ปัญญาแล้วจะมองไม่เห็นเลยในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นท่านจึงให้คลี่คลายลงไปการคลี่คลายคือการเปิดดูหัวของกิเลสนั่นเองมันหลบมันซ่อนมันยึดมันถืออยู่ที่ตรงไหนมันยึดลงถือว่าอันไหนสวยอันไหนงามธรรมะฟาดเข้าไปมันสวยที่ไหนมันงามที่ไหนอันนี้จังทุกขังหน้าตาครอบหัวมันอยู่มันมาเสกสรรปั้นยอว่าเป็นของสวยของงามเป็นของกีรังถาวรได้ยังไงถ้าไม่ใช่กิเลสหน้าด้านปัญญาก็ฟาดลงไปสิมันจะด้านขนาดไหนกิเลสมันจะหน้าด้านขนาดไหนเพราะปัญญาธรรมนี้เคยฆ่ามันแหลกมานานแสนนานแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นอาวุธอันเดียวกันฆ่ากิเลสประเภทเดียวกันเนี่ยแยกกันอย่างนี้ท่านเรียกว่าปัญญาคลี่คลายออกหมดในสารพางร่างกายเมื่อคลี่คลายครั้งนี้ยังไม่เห็นครั้งต่อไปอีกหลายตลบทบทวนเหมือนเขาคลาดมากลับไปกลับมาจนมูลคลาดมูลไถแหลกละเอียดแล้วควรแก่การปักดำนั่นเลยปักดำกันเขาก็ปักดำนี่ก็เหมือนกันเมื่อปัญญาได้รู้ละเอียดทั่วถึง
ไปที่ตรงไหนอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นจะถอยตัวออกไปจนกระทั่งทั้งร่างกายนี้ถ้าปัญญาได้สอดส่องมองทะลุไปหมดด้วยความเข้าใจตามหลักความจริงแล้วอันกิเลสเรื่องปลอมๆเรื่องความสำคัญมั่นหมายอันเรื่องความยึดถือปลอมๆเหล่านั้นมันจะพังไปทั้งนั้นนี่แหละปัญญาฆ่ากิเลสด้วยฆ่าอย่างนี้สมาธิฆ่าไม่ได้ไม่ใช่ปัญญาฆ่าไม่ได้ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะทราบผู้อื่นไม่ทราบใครจะเป็นเทวบุตรเทวดาอินพรหมมาจากไหนก็ตามถ้าไม่ดำเนินตามหลักศาสนธรรมที่พระเจ้าทรงสอนนี้ตายทิ้งเปล่าๆไม่มีทางทราบได้เลยนี่แม้แต่ผู้เรียนก็เหมือนกันอย่าว่าท่านมาเราเลยเพียงเรียนจำได้หมายรู้เฉยที่จะไปถอดถอนกิเลสเฉพาะอย่างยิ่งดังที่กล่าวมาแล้วนี้ไม่มีทางที่จะถอนได้นอกจากภาคปฏิบัติเข้าตะลุมบอลกันด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียรนี้เท่านั้นเราจะเห็นกิเลสทั้งหลายเปิดตัวออกสติปัญญาฟันเข้าไปแหลกแตกกระจายไปหมดว่าตรงไหนว่าเป็นเราเป็นของเรามันไม่มีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาเต็มตัวอยู่นี่สวยตรงไหนงามตรงไหนมีอวัยวะส่วนไหนที่ว่างามตามกิเลสเจกสันปัญญามันไม่มีแต่เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาสุอสุภะอสุพังป่าชาผีดิบเต็มไปหมดทั้งร่างเขาร่างลายตลอดร่างเราตลอดสัตว์ทั้งหลายมันน่ามันไม่อายเหลือที่นี่เมื่อปัญญาได้เห็นชัดเจนอย่างนั้นยังจะยึดมั่นถือมั่นดื้อยึดมั่นถือมั่นอยู่เหลือมันดื้อไม่ได้กิเลสตัวไหนก็เถอะเมื่อถึงขั้นปัญญามีกำลังมากกว่าแล้วฟาดลงไปแหลกแตกกระจายไปหมดเหมือนไฟได้เชื้อปัญญานี่มันมีเชื้อคือกิเลสอยู่ตรงไหนความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญของกิเลสอยู่ตรงไหนปัญญาจะแทรกเข้าไปจนกระทั่งพังทลายคำว่าพังทลายคือความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญต่างๆของกิเลสที่มันเคยฝังจมอยู่ภายในจิตใจนี่แหละเป็นผู้พังปัญญาไม่ได้พังมีแต่มีความแก้วกล้าสามารถคล่องตัวไปโดยลำดับลำดานี่แหละท่านฆ่ากิเลสท่านฆ่าอย่างนี้นี่เรียกว่าปัญญานี่ก็เป็นทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์เตียนโล่งไปอยู่แล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ด้วยสวขาธรรมเตียนโล่งไปหมดไม่มีที่ต้องติไม่มีที่สงสัยครูบาอาจารย์ก็สอนแบบเดียวกันไม่มีที่สงสัยนี่แหละเราพูดถึงเรื่องการพิจารณาทางด้านปัญญานับแต่ร่างกายเข้าไปนอกจากร่างกายแล้วมันแทรกอยู่ตรงไหนอีกในขันธ์ทั้งห้านั่นแทรกอยู่ตรงไหนสติปัญญาจะหยั่งเข้าไปทำลายราบไปเหมือนกันหมดนี่แหละคือกิเลสมันตัวที่มันมาแผ่รัศมีออกมายึดนั่นถือนี่สำคัญนั้นสำคัญนี้เมื่อถูกทำลายแล้วมันจะถอยตัวเข้าไปร่นเข้าไปจนกระทั่งเข้าถึงจุดนั่นมันไม่มีที่อยู่มันก็เข้าสู่ป้อมใหญ่คือจิตตอวิชชานั่นเข้าตรงนั้นเมื่อปัญญาเหมือนไฟได้เชื้อแล้วทำไมจะอยู่ได้ล่ะทำไมจะนอนใจมันต้องทะลุกันเข้าไปลามลุกลามเข้าไปจนกระทั่งเผาไหม้หมดแม้จะอยู่ในจิตอวิชชาเป็นจิตอวิชชาก็ตามไม่ทนที่จะพังทลายไปได้ด้วยอำนาจของปัญญาที่ข่มกล้าสามารถท่านเรียกว่ามหาสีมหาปัญญาแล้วอย่างลงไปละเอียดยิ่งกว่านั้นก็เป็นปัญญาญาณนี่แหละกิเลสพังเพราะอำนาจแห่งธรรมเหล่านี้นี่ท่านก็สอนเอาไว้ นี่แหละคือทางพ้นทุกข์เป็นยังไงเมื่อถึงขั้นที่ว่าพังทลายจนกระทั่งถึงอวิชชาแล้วถามหาอะไรนิพพานพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกให้ถามหานิพพานท่านไม่ได้บอกว่าให้ขัดพระนิพพานท่านไม่บอกว่าให้ทรมานพระนิพพานท่านบอกให้ขัดเกลาจิตใจที่ถูกกิเลสตัวสกปรกมันหุ้มห่อภายในจิตใจตีให้แตกกระจัดกระจายออกไปนี่ก็เรียกว่าการก้าวเดินเพื่อพระนิพพานเมื่อก้าวเดินดังที่กล่าวมาแล้วนี้สมาธิก็เห็นโทษแห่งกิเลสประเภทหนึ่งปัญญาก็เห็นโทษของแห่งกิเลสประเภทนั้นๆจนกระทั่งถึงประเภทที่ว่าละเอียดสุดได้แก่อวิชชาปัจจยาสร้างขาราปัญญาก็ยั่งซากเข้าไปหมดเห็นโทษไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งถึงสิ่งนั้นพังทลายเพราะอำนาจแห่งความเห็นคุณค่าของความละความถอนเบาลงไปโดยลำดับภายในจิตใจเป็นคู่เคียงกันไปอย่างนี้เนี่ยท่านเห็นโทษเห็นเป็นลำดับอย่างนี้ทำไมความเพียรจะอยู่ได้นอนใจอยู่ได้นอนจมอยู่ได้นอนไม่ได้เมื่อได้มีสิ่งเทียบเคียงให้เห็นกันประจักษ์เห็นโทษของกิเลสประเภทใดก็มีเครื่องเทียบเคียงกันเห็นคุณด้วยกันไปในเวลานั้นคือเห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านด้วยความสงบเนี่ยเห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดในร่างกายด้วยปัญญาที่คลี่คลายออกให้รู้แจ้งแทงทะลุหมดเห็นโทษแห่ง
ขันธ์ทั้งห้าด้วยปัญญาที่คลี่คลายออกทะลุปุโปร่งเข้าไปจนกระทั่งถึงแม้อวิชชาจะละเอียดแสนละเอียดละออขนาดไหนก็ตามความหลุดพ้นยิ่งเป็นความละเอียดยิ่งกว่านั้นปัญญาเพื่อความหลุดพ้นยิ่งละเอียดยิ่งกว่านั้นทำไมจะไปเห็นอวิชชาเป็นเทบุตรเทวดาหรือยิ่งกว่าพระนิพพานไปได้มันก็พังจนได้นั่นแหละนี่แหละทางเดินเพื่อพระนิพพานท่านเดินอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเห็นอย่างนี้เห็นโทษเห็นคุณเห็นโทษเห็นคุณหนักเข้าไปเห็นโทษที่แรกก็ยังไม่เห็นมากเห็นคุณก็ยังไม่มากแล้วเห็นโทษมากขึ้นเห็นคุณมากขึ้นความเพียรมากขึ้นเห็นโทษของกิเลสแม้ที่สุดละเอียดขนาดไหนก็ยิ่งเห็นโทษมันมากแล้วก็ยิ่งสั่งสมสติปัญญาเข้าให้มากคมกล้าจนสามารถพังอวิชชาแตกกระจายไปแล้วนั่นแหละเป็นยังไงที่นี่นี่แหละท่านว่าความเพียรอัตโนมัติเป็นอย่างนั้นถอยไม่ได้เมื่อถึงขั้นถอยไม่ได้แล้วหากมีสำหรับผู้ปฏิบัติบอกจะใครไม่เป็นไม่รู้ให้ผู้เป็นนั่นแหละเห็นโทษก็ให้เราให้ผู้ปฏิบัตินั่นแหละจะเห็นโทษเห็นคุณแห่งธรรมทั้งหลายก็ผู้ปฏิบัตินั่นแหละเป็นผู้เห็นละโทษบำเพ็ญคุณส่งเสริมคุณก็คือผู้ปฏิบัตินั่นแหละจนกระทั่งละได้หมดโดยสิ้นเชิงเพราะอำนาจแห่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรที่หมุนตัวเป็นเกลียวเข้าไปสู่จุดเดียวกันจนกิเลสพังทลายก็คือผู้ปฏิบัตินั่นแหละนั่นหายสงสัยก็คือผู้ปฏิบัติธรรมที่กล่าวมาเหล่านี้อยู่ที่ไหนครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพวกเราไปโลเลโลเลกหลับหูหลับตาอยู่ที่ไหนจึงไม่สนใจที่จะฟังสนใจที่จะพึ่งปฏิบัติสนใจที่ยึดเอาข้อวัดปฏิบัติของท่านมาเพื่อปฏิบัติให้เป็นสมบัติคุณสมบัติธรรมสมบัติสมาธิสมบัติปัญญาสมบัตินิพพานสมบัติขึ้นที่ใจของเราได้เหมือนข้างพุทธการล่ะเป็นเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เป็นเพราะกิเลสตัวนั้นหนามันเหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเรานี่ถูกจองจำไปหมดในอิริยาบถต่างๆตลอดความคิดความปรุงถูกจองจำด้วยกิเลสทั้งนั้นจึงไม่ได้คิดอัดคิดทำโดยอัตโนมัติไม่ได้คิดอัดคิดทำด้วยความเต็มอกเต็มใจในการประกอบความภาคเพียรเพื่ออัดเพื่อทำทั้งหลายเป็นเพราะเหตุนี้เองให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเสียถ้ายังไม่ทราบให้ทราบว่ากิเลสมันแทรกอยู่ยังไงเวลานี้ความเพียรของเรามันถึงก้าวเดินไม่ได้ก้าวเดินได้ยังไงเราไม่เห็นโทษของกิเลสเราไม่เห็นเรื่องของกิเลสที่มันแทรกอยู่นั่นมันยึดมันนั่งเราไว้มันคัดแข้งคัดขาตีหูตีตาเราไว้ไม่เห็นความจริงให้เห็นแต่ความจำปลอมของมันมืดมิดปิดตาหูหนวกตาบอดอยู่อย่างนั้นตลอดมาตั้งกับใดกันใดมาศึกษาอบรมกับครูบาอาจารย์ก็ยังหลับหูหลับตาอยู่อย่างนั้นไม่ได้ถือเป็นหลักเป็นเกณฑ์แล้วจะเอาอะไรไปเป็นสาระคุณภายในตัวของเราพิจารณาสิผู้ปฏิบัติทั้งหลายนั้นทำไมมันถึงเหลวไหลพระเนรที่ได้ไปอบรมศึกษาครูบาอาจารย์เฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นแม่นยำที่สุดเอกที่เดียวเหตุใดมันยังทะเลถลายไปได้เนี่ยถ้าไม่ใช่ของกิเลสตัวมันหนาแน่นโดยที่เราไม่รู้สึกมันหนาแน่นอยู่ภายในจิตใจฉุดลากออกจากทางเดินที่ท่านสอนโดยถูกต้องแล้วนั้นจะเป็นอะไรไปธรรมท่านไม่ได้ฉุดลากออกจากทางกิเลสต่างหากเป็นผู้ฉุดลากออกจากทางที่ท่านแนะนำสั่งสอนโดยถูกต้องแล้วนั้นมันจึงไม่ได้รู้ได้เห็นอะไรไปอยู่กับครูบาอาจารย์ก็เหมือนทัพพีไปขวางหม้อขวางแกงอยู่นั่นแหละมันไม่ได้เข้าถึงลิ้นถึงปากได้มีแต่ทัพพีขวางหม้ออยู่ตลอดไปฟังก็มีแต่กิเลสไปขวางอัดขวางทำอยู่ได้ยินก็ขวางได้ฟังก็ขวางอะไรก็ขวางแต่ภูมิใจว่าตนได้ไปศึกษาจากครูจากอาจารย์แล้วก็มาเย่อหยิ่งจองหองพองตัวโออาว่าตนนี้เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์นั้นท่านอาจารย์นั้นปรากฏชื่อดือนามมันได้แต่ชื่อได้แต่ความสำคัญมั่นหมายความตะนุงตัวออกไปเป็นซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสเอาไปจ่ายตลาดอีกนั่นเห็นไหมเรื่องกิเลสมันสลับซับซ้อนเป็นยังไงบ้างดูสิฟังสินี่แหละเรื่องมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นธรรมที่ไหนความเป็นเช่นนั้นมันก็คือกิเลสทั้งแผ่นเองเขาไม่ศึกษารวมเขายังไม่ได้มีความทะนุงเหมือนอย่างเราที่ไปศึกษาก็ไปสั่งสมกิเลสแล้วสิไม่ได้สั่งสมอัดสั่งสมธรรมพอที่จะเห็นเนื้อเห็นหนังตามความเป็นจริงของตนอันจะเป็นทางเดินเข้าไปสู่อัตธรรมแม้แต่น้อยเลยนี่แหละผู้ปฏิบัติที่ไปศึกษาครูบาอาจารย์แล้วได้แต่ชื่อแต่นามมา
แล้วมาก็มาปฏิบัติหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ท่านพาดำเนินยังไงก็ไม่ทำขี้เกียจขี้คร้านคืออะไรมันไม่รู้มีแต่ความอยากขี้เกียจขี้คร้านมีแต่ความท้อแท้อ่อนแอว่าเป็นความสะดวกสบายมันสะดวกสบายอยู่ในเรือนจำที่ถูกคุมขังด้วยอำนาจของกิเลสบีบบังคับอยู่เท่านั้นมันเป็นสุขอะไรความสุขในเรือนจำพิจารณาสินี่ความสุขเพราะอำนาจแห่งกิเลสมันบีบบังคับให้ความสะดวกเพียงนิดหน่อยเพื่อให้เราหลงล่มจมไปตามมันเป็นของประเสริฐเลิศเลออะไรสิ่งเหล่านี้มันเคยครองหัวใจเรามานานเท่าไหร่แล้วเราเคยปฏิบัติตามมันมามากเท่าไหร่ได้ความวิเศษวิโสอะไรนอกจากการต่อสู้กิเลสเท่านั้นดังที่พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเอ่ยไม่งั้นท่านจะสอนหรือว่าวิริยะนั่นฟังสิวิริยะธรรมเนี่ยขันติธรรมเนี่ยอดทนก็ทนต่อการต่อสู้กิเลสเนี่ยเพียรก็เพียรฆ่ากิเลสเพียรชำระกิเลสนั่นสติปัญญาก็เพื่อชำระกิเลสเพื่อฆ่ากิเลสนั่นท่านนำมาใช้ท่านไม่ได้นอนจมอยู่เหมือนอย่างเราเป็นยังไงพิจารณาดิเมื่อความเพียรก็ไม่มีความอุตสาห์พยายามก็ไม่มีเรียกว่าเพียรได้ยังไงเรียกว่าปฏิบัติได้ยังไงสติปัญญาก็มีจะหาความฉลาดที่ตรงไหนเพียงแต่มาอยู่สำนักของท่านครูบาอาจารย์แล้วเอาชื่อเอานามไปงั้นมันวิเศษที่ตรงไหนเราคิดดูสิทัพพีมันแล้วคนอยู่กับแกงทั้งวันทั้งคืนมันได้ความวิเศษวิโสอะไรเนี่ยลักษณะทัพพีเนี่ยการไปอยู่ครูบาอาจารย์แบบลักษณะทัพพีขวางหม้อนี่มันเป็นประโยชน์อะไรเราพิจารณาดิมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่ก็เหมือนกันที่มาศึกษาอบรมอยู่กับเราเวลานี้ก็จะไม่พ้นจากความเป็นอย่างนี้ไปเพราะเราได้เห็นมาแล้วอิจฉาละอาใจชาวว่าเข็ดหลาบก็เข็ดหลาบแต่หมู่เพื่อนก็หลั่งไหลมาอย่างนี้จะทำยังไงสอนแล้วน่าจะเอาไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์เพื่อปฏิบัติให้เป็นสมบัติของตนขึ้นมาภายในจิตใจเช่นสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติเป็นต้นมันก็ไม่มีอะไรที่ปรากฏวิแววบ้างเลยนี่ทำยังไงมีแต่ความขี้เกียจขี้คร้านมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นมาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นแล้วไปแบบนั้นไปแบบกิเลสจองจำไปกิเลสบีบหัวใจไปไม่มีธรรมเป็นเครื่องกำจัดกิเลสออกจากหัวใจว่าเวลามานั้นน่ะเป็นมาด้วยความโง่เง่าเต่าตุ่นเวลาอยู่ก็อยู่ด้วยการปฏิบัติกำจัดความโง่เง่านั้นไปก็ไปด้วยความสง่าผ่าเผยทรงอัดทรงธรรมตั้งแต่สมาธิปัญญาก็ตั้งถึงวิมุตติหลุดพ้นมันเป็นไปได้ไหมอย่างนั้นถ้าเราไม่ได้ตั้งอกตั้งใจจริงนี่มันมาแบบนั้นไปแบบนั้นนะมาก็โง่อยู่ก็โง่ไปก็โง่แบกตะกิเลสทับหัวอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าหนักอยู่เหรอพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายล้วนแต่จอมปราบท่านเห็นหมดสิ่งเหล่านี้เป็นของหนักที่สุดไม่มีอะไรหนักเกินกิเลสความโลภก็หนักความโกรธก็หนักความหลงก็หนักเมื่อมันได้แสดงอะไรตัวอะไรออกมายิ่งหนักมากแสดงฤทธิ์เดชออกมากระทบกระเทือนตนแล้วกระทบกระเทือนผู้อื่นทำโลกให้ชิบหายได้เพราะกิเลสนี่เองธรรมะท่านทำโลกให้ชิบหายที่ตรงไหนไม่เคยมีเลยมีแต่กิเลสทั้งนั้นความโลภมันเป็นยังไงเวลาเกิดขึ้นมามันทำโลกให้เจริญยังไงบ้างมีแต่มันเห็นความเห็นแก่ตัวความโลภมากกับความเห็นแก่ตัวความตนีทีเหนียวความเข้าใครไม่ได้นี่ก็คือความโลภนั่นเองมันออกไปจากไหนความโกรธก็เหมือนกันฆ่าฟันกันแหลกเหลวไปหมดโลกหาความสุขความสบายจากการฆ่าฟันกันมีที่ไหนแต่กิเลสมันทำได้อย่างองอาจกล้าหาญอย่างสบายว่าไงดีไหมกิเลสนั่นสิ่งเหล่านี้เคยจมอยู่ในหัวใจเรามานานสักเท่าไหร่ที่ทำไมจึงไม่เห็นโทษของมันแล้วกำจัดปัดเป่าออกไปนี่เรื่องของกิเลสมันหนักอย่างนี้เองภูเขาใครไปแบกมันดินทั้งแผ่นขนาดไหนใครไปรู้น้ำหนักของมันเพราะไม่ได้แบกนะฮะแต่กิเลสนี่มันแบกอยู่ทุกวันทุกคืนยืนเดินนั่งนอนสัมผัสสัมพันธ์ต่างอะไรก็ตามทางตาหูจมูกลิ้นกายต้องได้แบกทั้งนั้นรักก็แบกชังก็แบกโกรธก็แบกเกลียดก็แบกขึ้นชื่อว่ากิเลสไม่มีคำว่าไม่แบกเท่านั้นแม้ที่สุดมาอยู่ในภายในจิตใจของตนก็เป็นธรรมารมณ์แบกธรรมารมณ์อีกเรื่องของกิเลสมันหนักที่ตรงไหนพิจารณาสิมันไม่หนักใจนี่หนักที่ตรงไหนมันหนักที่หัวใจเราผู้แบกผู้หามนี่ต่างหากนี่นะนี่การสอนอัดสอนธรรมที่พระเจ้าทรงสอนตรงที่มันแบกมันหามให้ปลดให้เปลื้องออกไปด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรแล้วจะได้โปร่งโล่งเบาสบายอิสระภาพอิสระเสรีคือใจที่หลุดพ้นจากกิเลสนี้เท่านั้นนอกนั้นใครจะว่าอิสระก็อิสระที่ไหนก็ตามเถอะมันคือความไม่อิสระคือความถูกบีบบังคับอยู่ตลอดเวลานั่นเองมันเสกสรรปัญญาก็อย่าเอาอย่างนั้นต่อเมื่อจิตได้สลัด
ตัวออกไปจากกิเลสแล้วไม่บอกว่าอิสระมันก็โล่งอยู่ตลอดเวลาเวิ้งว้างอยู่ตลอดเวลาท่านว่านิพพานว่างตรงไหนใจไม่เป็นนิพพานด้นเดาไปทำไมแปลไปทำไมเมื่อมันถึงนิพพานจริงด้วยใจบริสุทธิ์แล้วแปลไม่แปลมันก็เป็นนิพพานนั่นฟังสิถ้ามันเห็นอยู่ในประจักษ์เจ้าของมันสิมีตั้งแต่สัญญาอารมณ์มาแปลกันซะจนแหลกจนเหลวไปหมดความจริงคือธรรมของพระเจ้าที่ทรงรู้มาด้วยความสัตย์ความจริงมากลายเป็นเรื่องปลอมไปหมดด้วยหัวใจที่มันปลอมคนนั้นสำคัญอย่างนี้คนนี้สำคัญอย่างนั้นคนนั้นแปลอย่างนั้นคนนี้แปลอย่างนี้มันมีแต่นักปราชญ์อะไรนักปราชญ์กิเลสมันก็เป็นอย่างนั้นคือแล้วสุดท้ายหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้เลยแล้วก็ถอยหลังอ่อนไปหมดอ่อนเปียกไปหมดเพราะคำแปลนั่นแหละเลยหาสาระไม่ได้นั่นน่ะกิเลสพาแปลมันหาสาระไม่ได้ถ้าทำพาแปลเป็นยังไงพุ่งทีเดียวนั่นทำพาแปลไม่ต้องแปลฟังสิถ้าทำพาแปลแล้วไม่ต้องแปลแปลสภาพทุกสิ่งทุกอย่างของธรรมเข้าสู่ใจดวงเดียวแล้วไม่ต้องแปลก็ได้ถึงนิพพานแล้วไม่ต้องถามใครจะว่านิพพานเป็นยังไงก็ตามให้มันเห่าไปอย่างนั้นแหละผู้ที่มันเห่ามันเห่าผู้ที่รู้จริงเห็นจริงไม่เห่ารู้จริงอย่างพระพุทธเจ้าและสาวกท่านองค์ไหนเจอเข้าไปก็ตามเถิดขอให้กิเลสมันพังลงไปจากใจหมดเท่านั้นล่ะแปลไม่แปลก็ตามถึงเรื่องนิพพานมันขังอยู่ตลอดเวลาภายในหัวใจเลิศอยู่ตลอดเวลาใครมาไม่เลิกก็เลิศอยู่ในนั้นในหลักธรรมชาตินั่นถึงเป็นธรรมแท้เป็นอย่างนั้นในเรื่องของปลอมมีแต่เสกแต่สรรปั้นยอกันตื่นลมตื่นแรงกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่มีความอิ่มพอไม่มีความเข็ดหลาบก็คือหัวใจมนุษย์ที่ถูกกิเลสมันปิดบังบีบไว้นั่นเองมันถึงไม่ได้ยอมรับความจริงทั้งหลายแล้วมีแต่ของปลอมเต็มหัวใจเมื่อของปลอมเต็มหัวใจแล้วเอาอะไรมาเป็นสุขแสดงออกก็มีแต่หลอกแต่หลอนแต่ต้มแต่ตุนตนเองได้ยังไม่ได้หลอกหลอนต้มตุนคนอื่นอยู่ด้วยต่างคนต่างมีอารมณ์เป็นเครื่องหลอกหลอนต้มตุนเองและผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาโลกหาความร่มเย็นที่ทางไหนเมื่อมีตั้งแต่เรื่องความหลอกลวงต้มตุนกันอยู่ตลอดเวลาเพราะอำนาจของกิเลสครอบหัวใจอย่างนี้ทำท่านสอนขนาดไหนมันไม่ยอมรับเพราะกิเลสมันหนามันไม่ยอมรับถ้าเราไปฟังของจริงจากพระพุทธเจ้าทั้งที่เราก็กลัวทุกข์เกลียดทุกข์แล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นสาระสำคัญที่จะกำจัดทุกข์ไปได้ถ้าไม่นำธรรมเข้าไปประพฤติปฏิบัตินำธรรมเข้าไปปฏิบัติก็ให้กิเลสมันหลอกเสียว่าประพฤติยากปฏิบัติยากปฏิบัติธรรมเนี่ยฟังสิมีแต่กิเลสเข้าไปสอดไปแทรกไปคัดแข้งคัดขาไว้เสียหมดมัดตีนมัดมือให้ก้าวไม่ออกเลยนี่ว่าไงเป็นยังไงพวกเราโง่ไหมพิจารณาดีสิผู้ปฏิบัติมันเมื่อใจมันเหนือแล้วมันมองเห็นหมดนั่นแหละเรื่องที่กล่าวมานี้ที่ไม่กล่าวมากขนาดไหนเพียงตัวเท่าเรานี่ตัวเท่าหนูเนี่ยมันยังพูดได้นี่ว่าไงไม่เห็นพูดมาได้ยังไงว่าอย่างนี้มันโกงๆไปเลยใครจะว่าบ้าก็บ้าเถอะเราเคยเป็นบ้าพวกกิเลสมาพอแล้วจะเป็นบ้าทำให้เห็นสักทีว่ะท่านหลายพิจารณาสิการพูดปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่านเห็นโทษจริงๆเห็นโทษของกิเลสนี่จนความใจหายถ้าพูดภาษาของเรามันพาล่มพาจมในภพชาติน้อยใหญ่เท่าไหร่ตั้งกับตั้งกันตรงไหนที่ไม่ได้เคยไปติดไปตกนรกหลุมไหนไม่เคยมีภพไหนชาติใดของสัตว์ตัวใดมันเที่ยวสอดเที่ยวแทรกเที่ยวเกิดได้หมดอำนาจของกิเลสมันบีบบังคับให้ไปเกิดได้หมดว่าไงเกิดที่ตรงไหนก็ได้ทนทุกข์ทรมานมากน้อยตามลำดับลำดาอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ยังจะเห็นคุณค่าว่ามันเป็นความธรรมชาติพิเศษวิโสอะไรอีกจึงไม่ตื่นตัวบ้างนะพี่นาสิผู้ปฏิบัติเพื่อเพื่อทำไม่เอาทำเข้าไปส่องดูให้มันเห็นกิเลสตัวเป็นโทษทั้งหลายทำจะประกาศกลางวานตัวออกมาเป็นอุทานออกมาได้พ้นแล้วนี่ได้ยังไงเมื่อมันเห็นโทษของกิเลสได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำก็ต้องเห็นโทษเห็นคุณค่าของธรรมเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นเราฟาดกันละทีนี้ดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยงานพระพุทธเจ้าท่านเข็ดทุกท่านเข็ดแท้ๆเพราะเป็นผลของกิเลสที่ผิดขึ้นมาก็เห็นโทษกิเลสอย่างถึงพระทัยเมื่อได้เห็นแล้วสอนโลกจึงสอนด้วยความเมตตาสงสารพุทธกิจ5ภาระของพระพุทธเจ้า5อย่างทรงทำด้วยความเมตตาสงสารไม่มีใครบีบบังคับพระองค์ให้ทำเลยแต่พระเมตตานั้นเป็นธรรมชาติที่อ่อนนิ่มไปหมดในสัตว์ทุกทั้งหลายที่เป็นผู้ที่เป็นที่แบกกองทุกข์อยู่ด้วยความเกิดแก่เกิดตายตกนรกหมกไหม้ที่ไหนพบใดชาติใดมีแต่กองทุกข์บีบบังคับท่านมีความเมตตาสงสารเพราะสัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างนี้ท่านพ้นจากทุกข์แล้วท่านเห็นย้อนลงไปเห็นเรื่องทุกข์ท่านมีความเข็ดหลาบที่สุดแล้วรีบแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกทั้งหลายให้มีความให้มี
ให้พูดง่ายๆเหมือนว่าให้เชื่อตถาคตเถิดนั่นเชื่อกิเลสทุกท่านทั้งหลายจะจมอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะเอาเชื่อตถาคตเถิดประหนึ่งว่าพระองค์ประกาศตนอย่างนั้นนึกว่าเราบริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์พ้นแล้วนี่เป็นอย่างนี้ท่านจึงสอนโลกด้วยความเมตตาสงสารเพราะความเฉ็ดหลาบในกิเลสทั้งหลายอยากให้สัตว์ทั้งหลายได้ผุดได้พ้นไปอย่าได้มาล่มจมอยู่อย่างนี้อีกต่อไปนานนักหนาเลยนั่นแหละฟังสิแล้วทำท่านก็บอกท่านก็สอนว่ามีคุณค่าขนาดไหนเลิศเลอขนาดไหนกับกิเลสที่มันเลวขนาดไหนก็เอามาเทียบเทียงกันหมดแล้วถ้าจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็สุดวิสัยของสัตว์โลกเป็นกรรมของสัตว์อย่างว่าจะทำยังไงในพวกเราก็เหมือนกันนี่ก็สอนเต็มอัดเต็มทำเต็มภูมิความสามารถของตัวเองมีมากมีน้อยอะไรไม่ได้อวดหมู่เพื่อนสอนด้วยความเต็มใจจริงๆด้วยความเมตตาสงสารมากน้อยเป็นไรก็ทนผูไถกันไปมาอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละเต็มวัดเต็มวาหนาแน่นไปหมดมีตั้งแต่พระแต่เนรจนจะหาที่ภาวนาไม่ได้เราก็เห็นใจถูถ่ายกันไปนี่แล้วจะมาแบบทัพพีขวางหม้อแล้วอย่ามานะให้พากันหนีนะนี่ไม่ใช่สอนเพื่อทัพพีขวางหม้อนะสอนเพื่ออัดเพื่อทำสอนเพื่อความหลุดพ้นจริงๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังความสามารถในการสอนมีมากมีน้อยแล้วสอนแต่อย่างเต็มภูมิใครจะว่าโอ้ว่าอวดว่าอะไรก็แล้วแต่ไอ้เรื่องของกิเลสมันแทรกไปในทุกแห่งทุกหนน่ะถ้าเอานั้นเป็นสาระก็อย่าเชื่อทำเอาเดินตามมันไปถ้าไม่เฉดหลับจากการเกิดตายจะได้เกิดตายตลอดกับตลอดกันไม่มีวันสิ้นสุดวิมุตติไปได้เลยนี่ถ้าเชื่อทำแล้วก็เท่ากับว่าทางนี้ย่นเข้ามาภพชาติย่นเข้ามาจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นขาดสะบั้นไปหมดภพชาติไม่มีเหลือเลยในภพนี้ชาตินี้แหละเป็นชาติสุดท้ายของเราเห็นประจักษ์ภายในจิตใจแม้พระพุทธเจ้าจะไม่มาประกาศสอนก็ตามก็ธรรมของท่านประกาศไว้แล้วนี่ด้วยสันติโกผู้รู้ธรรมเห็นธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วจะสงสัยไปที่ตรงไหนธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมที่สงสัยดังนั้นขอให้ทุกท่านได้ถึงใจในการประพฤติปฏิบัติมาศึกษาอบรมอย่ามาลุ่มๆดอนๆมาสุ่ม4สุ่ม5มาอยู่มากินมาหลับมานอนเฉยๆโลกเขาทำได้สัตว์ก็ทำได้อย่าว่าแต่มนุษย์อย่าว่าแต่ผู้ปฏิบัตินักบวชเรานี่เลยถ้ามาทำแบบนั้นแล้วไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยถ้าฟังให้ถึงใจการประพฤติปฏิบัติให้ถึงใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำจะถึงใจกิเลสจะพรากจากใจไปโดยลำดับในขณะที่ทำถึงใจนั่นแหละนี่การแสดงธรรมก็เห็นมาสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้เหนื่อยแล้วการเห็นโทษของกิเลสก็ต้องปฏิบัติธรรมเข้าไปให้เห็นอย่าเพียงคาดเอาเฉยๆเพราะใจของเรามันไม่ได้เห็นโทษอย่างชัดเจนต้องเอาธรรมเข้าไปส่องดูต้องเอาความเพียรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสติเป็นของสำคัญกำกับการภาวนาของตนเองจะภาวนาอริยบทใดก็ตามทำบทใดก็ตามสติต้องติดแนบอยู่กับภาวนาบทนั้นๆอย่างเอาจริงเอาจังดูเหตุดูผลดูต้นดูปลายดูที่เกิดที่แสดงตัวของกิเลสมันแสดงออกตรงไหนความคิดความปรุงมันออกไปจากอะไรออกไปสู่อารมณ์อะไรมันถึงได้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญและเกิดความทุกข์ทรมานใจแล้วเราจะเอาอะไรไปเป็นเครื่องหักห้ามการภาวนาสติเป็นของสำคัญหากจะใช้ปัญญาก็ให้ใช้โดยสติควบคุมอย่าไปใช้แบบโลเลวิธีการที่เราจะทราบเรื่องโทษของกิเลสต้องทราบตั้งแต่เริ่มต้นคือความฟุ้งซ่านก็เป็นกิเลสการหักห้ามจิตที่คิดฟุ้งซ่านนั้นด้วยสติโดยบทภาวนาอย่างเอาจริงเอาจังเราจะปรากฏเป็นความสงบขึ้นมานั่นแหละเมื่อเห็นความสงบแล้วก็เป็นธรรมอย่างหนึ่งโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีโอกาสเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ